ซื้ออะไรฝรั่ง Shopping. ไม่ช้อปปิ้งสิ Han var shopping. ไปซื้อแฟบ ไปซื้อ För du laundry. ผงซักฟอกซักผ้าพี่น้องโอ้ยซักผ้า Hos Mod Leo. บ่มีผงซักฟอกต้องไปซื้อโลเล็กไปซื้อผงซักฟอกดูของสดใหม่lite grann. Här shampoo också. Alltså, du behöver någonting. ต้องเอาแชมพูนะเดี๋ยวมืออื่นเนี่ยขี้ขานมาสื่อกันบอกเอาอเล็กเอาอะไรเปล่าลูกแมทธิวไปไหนมาจ้ะ Eller... ซบ Leo. ซบอย่างงี้ แม่มีไอ้นี่หรือเปล่าโอ้อันนี้ลด 50%ตกนี้ลด 50% Vad är det? Lys. Lys for what? Decoration. Oh. คืออะไร ไปตีอะไรตียุงอ่ะ I want food faster. ไม่ใช่ตีตูดนะ ดูของสวยงามทุกคน ของสวยงามชิบะผงซักฟอกจะเดี๋ยวต้องไปซักผ้าså dyrt nu då pappa. Det förr det var 10 kilo det var kostar samma det. Nu det var det 5 eller 4. 6,815. Massa. Men har vi det? Sofflan. Då tränger vi här. Då tänker vi där. What? Soap? Ja, vi har. Och här pappa, XXL. XX. Så det köpte du för. En กระดาษของขั้วใส่ดีอยู่ถ้าบรอเสร็จแล้วใช่vi köpte det för. Ja. Vad är det här då? Kaka. En ny packarpong. Makrell packarpong. Packarpong.
ชเมโลเปลี่ยนสีมัชเมโลเปลี่ยนสีเป็นสตรอเบอรี่โอ้สวยนะเอาเปล่าอยากกินเปล่า ก็มีมาริโก้แล้ว มีแต่น้ำตาลในนั้นน่ะฮะไม่เอา ไม่ให้พ่อกิน แม่ไม่เอาค่ะแม่ว่ามันเยอะไปมันมีแต่น้ำตาล Och jag tyckte, Haribo har tungan men det var långt. ไม่เอาค่ะเล็กได้อะไรมั้งเนี่ยคุกกี้เหรอได้คุกกี้ไงปะอันเล็กแม่สิงนะเลคุยเทงแอมเพอเล็กอเล็กไม่ให้แม่ร้องเพลง Har du ingen sol? Det var en sista. Ja. Finns det en annan? วันนี้ Har du sol? มีเว้นซักผ้าพี่น้องเดี๋ยวจะไปซักผ้ากัน Oj. นี่ซักผ้าอ้าวจะไปยังทำอะไรกันน่ะ Gin. กินอะไรอะขนมอ้าว Så här kan jag gå, mamma. ไปซักผ้ากันทุกคนไปอุ้ยหนาว อากาศดีทุกคนอเล็กยันป้าน้องหน่อยลูกเอาวางลงก่อนลูกเอาวางลงเอากระดาษออกก่อนกินขนมเสร็จแล้ว ดึงออกดิพี่แม่ก็ได้ทงหนึ่งพี่จันอากาศดีแต่ว่ากะ Hej, shit! ลมแห้งอะนะทุกคน Mamma, är det bara nu? ครับอ่ะอเล็กแล้วให้พ่อถือหมดทุกอย่างเลยถ้าไม่ช่วยยังประมาณ2 นาที หนาวเหรอ แล้วตัวเองใส่รองเท้าแตะมาแนทใส่อีแตะมาดิ หนาวสิ ถึงแล้วจ้ะยางประมาณ2 นาทีจ้ะ2 นาทีจากอพาร์ตเมนต์พูนมาถึงมองซักผ้าบ่ไกลจ้ะแป๊บเดียว เก่งมากทุกคนได้คนละถุงซักผ้าตรงนี้ต้องมีเวลาจองเด้อจ้ะต้องจองเวลาไว้ประสานเฮาบ่มีเวลามันสิเต็มหมดอ่ะจ้ะทุกคนต้องมีกุญแจเข้ามัน Hallå. วิคันโอ Lugnt bara. Tackar för dem. นี่จะมองล็อกอินแบบอันนี้ที่อันเวลานะจ๊ะ Man är วินกันรุมะ två. ฮะ นี่จ้ะเป็นเครื่องซักผ้า2แล้วก็มีเครื่องอบแห้ง1จ้ะตรงนู้นจะพีไหมไม่เดี๋ยวแม่จะไปอันนี้ไปซักอ่ะหืม Kan ta den här inne.
หนังไหม ดูโอ้ยเล็บขาด โอ้hela dinไหม เล็บพังเลยเนี่ย โอ้เก่งมากใส่นี่คุณดูเองนี่เจอตัวหนังดูหนังพอก่อน Man går en plastbulle. นะเอาบุกกด Jag var han med plastbulle. Ja. Ska jag åka till den köttborgen och det står på nu? Ja, imorgon. Ja. Nu? Vadå nu? อ้าวแม่ยังไม่ได้กดเลย Jo, du startar. Nej, jag startar inte någonting. Jag bara stänger. Du får stoppa den där på. Ja. Det står där. Hoppas till mig när den är där. Okej. Går det? Du. ฮะกินอะไร อุ้ยอย่าทำอย่างนี้สกปรกแล้วเอาไปกินทั้งไอ้นี่เลยเหรออ่ะฮะฮัลโหลเห็นว่าธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติเขียวยางกระป่าน เดี๋ยวมาเอาอีกแล้วก็มาซักอีกรอบหนึ่งทุกคน